ตอนแรกกะกินเอาคอนเทนต์กินไปกินมาแล้วหิวทีแรกกะแบบเตรียมมายังไม่ทานครับก็เลยมาทานบนรถเอาพอได้รูปตอนนี้ไม่ทานแล้วหิวเรื่องหมูทอดตลาดประชานิเวศ1นะครับแนะนำเลยครับอร่อยหรือเปล่าไม่รู้แต่ตอนนี้หิวมากครับหมดเกลี้ยง